อันนี้เราจะมาสัมภาษณ์สมาชิกร่วมทริปกันนะครับว่าทริปนี้เป็นยังไงกันบ้างขอกลุ่มนี้ก่อนเลยได้กันการคร่าวๆมาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกมากเลยครับบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆมาสัมผัสกับรถไฟแบบสุดคุ้มเลยก็คือตอนแรกก็คิดอยู่เวลาแล้วไม่ใช่ตอนแรกคิดว่ามาเที่ยวคือมาสับที่เราก็จะแบบมาชั้น3ปีนี้เปลี่ยนบ้างพอมาได้สัมผัสแบบนี้รู้สึกว่าปีหน้าจัดอีกนะโอเคครับโอเคครับพี่ต้นราคาเป็นไงบ้างครับเหมือนกันครับก็สนุกดีครับผมคุ้มค่ากับที่ได้มาครับตามคอนเซ็ปต์ของนี่เลยครับของเพจงบน้อยอะไรนะเที่ยวครบใช้งบน้อยใช้งบน้อยครับผมครับมีสิ่งหนึ่งว่าได้ของแถมกลับบ้านใช่โอเคครับขอบคุณครับอันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยมาทริปนี้สนุกค่ะได้อยู่เนาะโอเคขอบคุณครับทำอะไรวะขอกลุ่มนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างมาทริปนี้วันนี้สนุกค่ะเปิดที่ได้มาค่ะเปิดประสบการณ์นั่งรถไฟแบบใหม่เนาะซึ่งปกติเราก็ไม่มีโอกาสได้นั่งกันอยู่แล้วใช่ยากมากค่ะแต่ที่ยังไม่เคยนั่งขอบคุณนะคะที่จัดให้ครับขอบคุณมากครับน่ารักด้วยเราก็จะมารู้จักเพื่อนใหม่กันในทริปนี่แหละส่วนใหญ่บางคนก็จะมาคนเดียวพอมาปุ๊บเราก็จะละลายพฤติกรรมกันรู้จักเพื่อนใหม่ก็จะเนี่ยต่อยอดไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณมากครับอันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยเพราะว่าพี่ก็ต้องเคยไปตั้งแต่ใหม่เนาะประสบการณ์ใหม่ในการนั่งรถไฟโอเคขอบคุณมากนะครับขอกลุ่มนี้หน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์ใหม่กับการนั่งรถไฟสนุกไหมสนุกครับโอเคชอบมากเลยครับชอบมากเลยค่ะครับขอบคุณครับพี่หน่อยกับคุณแม่เป็นไงบ้างครับค่ะสนุกค่ะรถไฟซึ่งปกติก็ไม่มีนั่งทั่วไปเนาะคันนี้แฮปปี้ค่ะคุณแม่เป็นไงบ้างครับมาทีนี้อันนี้จะเป็นแม่แอดมินอูนะครับโอเคเป็นยังไงบ้างวันนี้เปิดประสบการณ์ใหม่กับการนั่งรถไฟตู้ใหม่เนาะปกติจะไม่มีวิ่งทั่วไปด้วยเนาะโอเคครับคุณแม่ครับเป็นไงบ้างได้รางวัลด้วยรู้สึกว่าตัวเองโชคดีเนาะวันนี้แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ประสบการณ์ใหม่นะชอบนั่งรถไฟอยู่แล้วแต่วันนี้ได้นั่งรถไฟหรูเป็นครั้งแรกสนุกค่ะครับขอบคุณมากครับพี่วิภาเป็นไงบ้างครับประสบการณ์นั่งรถไฟตู้แบบนี้นั่งรถไฟบ่อยเลยชอบมากเนาะเปิดมุมมองใหม่ๆนั่งรถไฟบ่อยมากกลับบ้านนครสวรรค์เหมือนกันเต้ก็ชอบนั่งรถไฟโอเคขอบคุณครับการใหม่กับการนั่งรถไฟวันนี้เป็นยังไงบ้างโอเคครับก็สนุกดีแต่ในเรื่องนี้บรรยากาศชิลๆเนาะอยู่ในห้องแอร์ก็เลยเย็นสบายซึ่งปกติเราก็ไม่ได้นั่งกันอยู่แล้วนะเปิดประสบการณ์แบบใหม่เจอประสบการณ์เมื่อก่อนเคยนั่งแต่เดี๋ยวนี้วิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปครับรถไฟมันไม่สะดวกแต่ต้องเทียบกับที่โอเคครับขอบคุณครับสัมภาษณ์กลุ่มนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์นั่งรถไฟหรูวันนี้สนุกดีค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่แม่ลงมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือปกติเราจะไม่มีวิ่งทั่วไปด้วยตู้แบบนี้ครับขอบคุณมากครับกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างครับประสบการณ์นั่งรถไฟตู้แบบนี้ดีใจมากครับที่ได้มาที่นี่ครับและเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มานั่งรถไฟที่ชั้นดีของประเทศไทยคือทริปนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันรวมเงินเพื่อไปเหมาตู้เขามันจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเราทุกคนเพราะลำพังตัวแอดมินเองก็คงไม่มีปัญญาขึ้นมาแบบนี้แน่ๆถ้าทุกคนแบบไม่รวมกลุ่มกันได้เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้เมาน้อยกว่าเครื่องบินเยอะอันนี้ไม่เมาแค่มันแบบพี่เป็นคนขี้เมาเมาเรือเมารถเมาเครื่องบินเมาทุกอย่างแต่อันนี้ดีสุดโอเคครับต้องขอบคุณแอดมินด้วยนะครับและทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยเปิดประสบการณ์นั่งรถไฟ ชอบค่ะ รถไฟเรียกรถไฟหรู ชอบวิวสวยเลยค่ะ แล้วก็รถไฟนั่งสบายแอร์เย็นค่ะ โอเคครับสัมภาษณ์หน่อยครับ นั่งรถไฟวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่า ก็สนุกดีค่ะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกค่ะของการ เนาะ นั่งรถไฟ ปกติเราก็ไม่ได้นั่งกันอยู่แล้วแบบ ใช่ นี้ รถไฟดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีสวย โอเคครับ ที่ยวสวย ขอบคุณครับขอสัมภาษณ์คุณเต้แฟนพันธุ์แท้รถไฟไทยหน่อย ประสบการณ์นั่งรถไฟวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็โอเคนะผมก็ชอบบรรยากาศสองข้างทางครับวิวคือมาจากสวยมากครับชอบมากรู้สึกดีมาก แล้วตู้รถไฟที่เรามาเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างมีความสุขสบายดีครับชอบมากครับ นี่แฟนพันธุ์แท้รถไฟไทยคอนเฟิร์มให้นะครับ มาขึ้นรถไฟกันเยอะๆนะเห็นทุกคลิปนะครับที่เราจะต้องถาม ประสบการณ์นั่งรถไฟตู้หรูเป็นยังไงบ้างวันนี้พี่สมใจดีกว่าตู้ธรรมดาทั่วไปก็ทำให้ประทับใจดีแล้วก็ไม่เคยมาก็ชอบค่ะ คลิปนี้จะเกิดไม่ได้เลยถ้าพวกเราทุกคนไม่รวมตัวกันออกเงินเพื่อมาเหมารถ เพราะลำพังตัวเต้เองก็คงไม่มีปัญญามานั่งตู้แบบนี้แน่ๆนะครับ ไม่ได้มา ใช่เพราะสองตู้เกือบแสนโอเคทักนิดเป็นยังไงบ้างโอเคที่อันนี้กับตันของผมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ด้วยความยินดีครับเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ตื่นเต้นครับ ก็ไม่ได้มีบ่อยๆเนอะอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นเทศกาลหรือเป็นช่วงโอเคครับ ขอบคุณมาก เป็นยังไงบ้างครับ ประสบการณ์นั่งรถไฟตู้แบบนี้ เพราะว่าเราไม่คิดว่าการรถไฟจะมีรถตู้แบบนี้นะ เปิด มันขึ้นแบบนี้เลยอ่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่ ไม่ได้ โอเคเจ๊เป็นไงบ้างครับ ค่ะดีด้วย ประสบการณ์รถไฟใหม่เป็นยังไงบ้าง ก็แปลกดีค่ะ แล้วก็สบาย เพราะหลาย ๆ คนจะมองรถไฟติดลบว่าจะมองแต่ภาพรวมชั้น 3 ว่าจะต้องร้อนว่าจะต้องช้าแต่จริงๆอยากเสนอว่ามุมมองดี ๆ ของการรถไฟก็มีว่ารถหรูๆก็มีเนาะโอเคขอบคุณมากครับ